วัดทั้ง3ท่านท่านอัยการคุ้มครองสิทธิ์และเนื่องในวันประมงแห่งชาติในวันนี้วันประมงแห่งชาติมีที่มาจากสหกรณ์ประมงจังหวัดเดี๋ยวสักครู่หนึ่งพอเราพูดเสร็จพอผมพูดเสร็จก็เดี๋ยวก็เชิญท่านขึ้นมาท่านเอกายขึ้นท่านประมงจังหวัดธีรพัฒน์สิริแดงครับท่านนัดก็วันนี้เรามาปล่อยปลา700,000 ตัวเราก็จะครบ700,000 ตัวแล้วรอดแล้วอยู่วันผมไม่รู้มันจะรอดอะไรตรงนี้ครับเราก็ไปเรียนแผ่นนี้ได้จะนำเข้าที่ประชุมของสภาเนี่ยในเร็วให้เหมาะสมนะครับเหตุนี้ก็เพราะว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดเดิมในสร้าง2 วัดแต่ว่ามีวัดอีกวัดนึงอยู่ข้างๆเดิมองค์กรนี้ซึ่งเป็นอาจารย์ของสมเด็จพระราชองค์นี้ที่วัดมะขามเนี่ยมีความขยันขันแข็งปรับปรุงกำลังคิดว่าเราแห่งนี้ต่อไปในสมัยของท่านเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สมปรารถนาที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งต่างๆที่ประมงจังหวัดนะคะมาเป็นประธานในวันนี้ขอบพระคุณ